สวัสดีครับที่จบไปเมื่อกี้ก็เป็นท่อนฮุกของเพลงร่มสีเทานะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่าที่เล่นไปเมื่อกี้นะครับมีโน้ตอะไรบ้างนะครับท่อนที่เล่นไปเมื่อกี้มันเป็นท่อนฮุกนะครับท่อนที่ร้องว่าบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้นะครับโน้ตมันก็จะมีตำแหน่งโดสูงนะครับโดสูงโดเรมีนะนิ้วที่เราจะใช้ก็จะเป็นนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อนแบบนี้นะครับบนท้องฟ้าโดเรมีนั่นเองนะโดเรมีทีนี้ตัวทีเราจะข้ามนิ้วชี้มานะครับข้ามนิ้วชี้มาเลยนะครับมาอยู่ที่ตัวลาแล้วนิ้วโป้งก็จะมาที่ตัวมีนะครับเมื่อกี้เราคือโดเรมีแล้วก็ลาโดลาโดลาซอนนะครับลาโดแล้วก็ลาโดอีกขั้นหนึ่งแล้วลาซอนแค่นี้นะครับก็จะได้1ประโยคแล้วนะครับก็คือโดเลมีลาโดลาโดลาซอนโดเลมีลาโดลาโดลาซอนท่อนต่อไปมีเลโดเรมีนะครับจังหวะนี้เราไขว้นิ้วกลางมาอยู่ที่ตัวมีนะครับมีเลโดเลมีอย่างนี้ครับถ้ามองจากตรงนี้นะครับถ้ามองจากตรงนี้มีเรโดเลมีนั่นเองนะครับถ้าเริ่มตั้งแต่เริ่มแรกนะก็เป็นโดเลมีลาโดลาโดลาซอนควายนิ้วกลางมามีเลโดเลมีท่านต่อไปเดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่างนะครับมีลาโดลาโดลาซอนทีนี้เราก็กระโดดนิ้วก้อยกลับมาที่ตำแหน่งมีศูนย์นะครับก็เป็นมีลาจะเป็นนิ้วโป้งฮะลาโดนิ้วกลางโดลาโดลาซอนมีลาใช้เป็นนิ้วชี้แทนนะครับตัวลานะครับเพราะเราจะข้ามตัวที่ลืมไปว่าเราต้องข้ามตัวทีนะก็เป็นมีลาโดลาโดลาซอนแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ตั้งแต่ต้นนะครับบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่างนะครับท่อนเมื่อกี้นะครับเริ่มจากโดเรมีวางตำแหน่งตามนี้เลยนะครับโดเรมีลาโดลาโดลาซอนควายมามีเลโดเลมีกระโดดไปที่มีลาโดลาโดลาซอนนะมีลาโดลาโดลาซอนท่านละป้าอาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลีอยู่แค่นั้นนะอาจจะมีฝนก็จะเป็นโดโดเลมีนะครับอาจจะมีฝนโดโดเลมีแล้วก็ลาโดสองรอบนะลาโดลาโดลาซอนรอยปิวอยู่แค่นั้นนะครับตัวนี้ก็เป็นเลเลเลโดเลมีนะครับรอยปิวอยู่แค่นั้นนะครับอาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปิวอยู่แค่นั้นท่านต่อไปสุขที่เคยเดินทางตามหามานานนะครับใช้นิ้วชี้นะครับกดไปตัวลานะลาโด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 สุขที่เคยเดินทางตามหามานานลาโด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 เลเลโดเลเลเลโดเลซอนซอน
เลโดสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เองก็จะจบโน้ตทั้งหมดนะครับของท่อน6นะครับเดี๋ยวเราจะเล่นตั้งแต่ต้นจนถึงจบนะครับเดี๋ยวจะพูดโน้ตไปด้วยนะฮะวางตำแหน่งมือก่อนนะครับทำตามไปด้วยก็ได้นะเพื่อจะได้เข้าใจนะว่าวางนิ้วยังไงนะครับอันดับแรกวางนิ้วโป้งอยู่ที่ตำแหน่งตัวซอนนะครับนิ้วชี้ตัวลานิ้วกลางตัวโดนิ้วนางตัวเลแล้วก็นิ้วก้อยตัวมีแบบนี้นะครับแล้วก็เล่นโน้ตตามนี้นะครับโดเรมีนะโดเรมีก็เป็นนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยอย่างนี้นะโดเรมีลาโดลาโดลาซอนมีเลโดเรมีมีลาโดลาโดลาซอนโดโดเลมีลาโดลาโดลาซอนเลเลโดเลมีลาลาโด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 เลเลโดเลเลเลโดเรซอนซอนเลโดนี่ในส่วนของมือขวานะส่วนมือซ้ายก็จะเป็นคอร์ด F นะครับคอร์ด F E minor สังเกตว่าคอร์ดจะเรียงจากขวาไปซ้ายเลยนะครับก็คือ F E minor แล้วก็ D minor คอร์ดต่อไปก็จะเป็น G นะครับ G ก็ตรงนี้นะเราจะเล่นสำหรับที่ในคลิปผมจะเล่นแบบนี้นะฮะเป็นก้อยแล้วก็คู่กลางกับโป้งนี้นะครับสลับกันนะก็เป็นก้อยหนึ่งนะฮะคู่กลางกับโป้งหนึ่งแล้วก็ก้อยสองครั้งแล้วก็มาคู่นะฮะก็เป็นคล้ายๆเสียงกลองนะครับอันนี้จะเรียนแบบเสียงกลองก็คือเป็นเสียงกระเดื่องแล้วก็เสียงแสแนนะครับเสียงจะได้ยินเราจะได้ยินตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะนั่นแหละฮะตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะอย่างเงี้ยก็คือหนึ่งห้องนะครับนับจังหวะเป็นหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แต่เราจะเล่นเอฟไป1ห้อง E minor 1ห้อง D minor 1ห้องแล้วก็ G 1ห้องนะครับสลับกันไปอย่างนี้นะก็คือ1 2 3 4แล้วก็เปลี่ยนเป็น E นะครับ1 2 3 4เปลี่ยนเป็น D minor 1 2 3 4สุดท้าย G 1 2 3 4แล้วย้อนมา F E minor D minorโดเรมีแล้วก็เข้าคอร์ด F ไปเลยนะประมาณนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนวิธีการเล่นเพลงร่มสีเทาท่อนฮุกนะครับก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ